และนี่คือสูตรที่เหมาะกับการหาหลอดไซส์เฉพาะคนนั่นคือการเอาทุนคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่เราพอใจที่เรารับได้หารกับระยะ SL ที่เราพึงพอใจหรือเรารับได้แล้วพอคำนวณออกมาเสร็จปุ๊บคุณจะได้สิ่งนี้ครับที่เราเรียกว่า personal lot size หลอดไซส์ที่เหมาะกับแต่ละบุคคลนะครับแต่ละคนมีหลอดไซส์ที่ไม่เหมือนกันเนาะเพราะมันขึ้นอยู่กับทุนที่แตกต่างกันเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่รับได้ที่แตกต่างกันและระยะ SL ที่รับได้ที่แตกต่างกันและทีนี้คงจะสงสัยแล้วว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้กับ SL ตรงนี้หายังไงถ้าอยากรู้กดเซฟเอาไว้แล้วคอมเมนต์อยากรู้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า